ท่านพี่ไปคราวนี้ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะข้าฉวยโอกาสตอนที่สามีเข้าเมืองหลวงไปสอบเลื่อนขั้นรับทรัพย์แอบกอบโกยของมีค่าสัปรันเคทั้งหมดในบ้านแล้วหนีไปแม้แต่ลำไส้หมูตุ๋นจีนที่กินเหลือก็ไม่เว้นน้ำซ้ำยังเอาเอี้ยมตัวเดียวของเขาไปให้คนขายเนื้อหน้าหมู่บ้านอีกแบบนี้จะดีหรือทั้งหมดนี้เป็นเพราะข้าฝันไปตื่นหนึ่งในฝันชายหนุ่มผู้บริสุทธิ์ที่ข้าเก็บได้จากริมทะเลกลับกลายเป็นผู้สำเร็จราชการที่กำลังถูกตามล่าการแต่งงานกับสาวชาวประมงอย่างข้าเป็นเพียงแผนถ่วงเวลาตอนที่เขาตกยากเท่านั้นหลังจากกลับเมืองหลวงเขาจะแต่งงานกับคุณหนูสูงศักดิ์ผู้เป็นรักแรกแล้วส่งองครักษ์นองมาลบประวัติอันด่างเพราะอย่างข้าทิ้งเสียดังนั้นเพื่อเอาชีวิตรอดข้าจึงเล่นละครฉากใหญ่หลอกล่อให้เขาเข้าเมืองหลวงไปสอบจำนวนจากนั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแต่ข้าก็คิดไม่ถึงเลยว่าพวกเราจะได้พบกันอีกกำไลทองหรือกำไลเงินเจียวชอบอันไหนมากกว่ากันสามีรักเจ้าถึงเพียงนี้ย่อมต้องให้โอกาสเจ้าเลือกอย่างอิสระอยู่แล้วเลือกมาสักอันเพื่อผูกมัดเจ้าไว้ตลอดชีวิตเราค่อยๆเล่นสนุกกันไปสวรรค์ข้าไม่น่าช่วยเขาไว้แต่แรกเลยตอนนั้นคิดว่าหมาตกน้ำตัวนี้คุณภาพดีจังขโมยกลับบ้านมาทำสามีชาตินี้ข้าก็คงมีความสุขแล้วบุญคุณช่วยชีวิตใช้ร่างกายตอบแทนได้หรือไม่แต่งงานกันมา1 ปีเขาผ่าฟืนรดน้ำอ่านหนังสือจับปลาแถมยังล้างเท้าให้ข้านอกจากการส่งซิกขอมีลูกเป็นครั้งคราวที่ข้าแกล้งทำเป็นหูทวนลมแล้วเขาก็คือสามีดีเด่นหากไม่ได้ฝันแบบนั้นข้าคงคิดว่าชีวิตนี้คงอยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่าทีแรกข้าก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแค่ความฝันจนกระทั่งข้าเอาเสื้อผ้าขาดชุดแรกของกู้ถิงโจมาเย็บซ่อมกลับควักเจอเศษตราประทับส่วนพระองค์ของราชวงศ์ในซับในเสื้อข้าขนลุกสู้ขึ้นมาทันทีเหมือนในความฝันไม่มีผิดเพี้ยนเมื่อก่อนข้ามักจะคิดว่าคนอย่างกู้ถิงโจนอกจากจะแล้วก็ไม่มีข้อเสียอะไรหน้าตาก็ดีแถมยังเก่งแต่ตอนนี้พอเห็นกู้ถิงโจเขาสับปลาอย่างคล่องแคล่วข้าก็ยิ่งอยากหนีเราจะเขากุมอำนาจล้นฟ้ากลับขึ้นสู่จุดสูงสุดเขาจะยังอยากจำได้ไหมว่าตัวเองเคยอยู่ในบ่อโคลนเคยฆ่าปลาเคยล้างเท้าให้หญิงชาวบ้านไหมไม่หรอกเขาจะไม่มีทางจำพอเขานึกทุกอย่างออกก็คือวันตายของข้าเจียวคิดอะไรอยู่คิดถึงท่านคิดว่าตอนที่ท่านสับปลานั้นหล่อเหลือเกินเหมือนกำลังฆ่าคนเลยข้าต้องรีบไล่กู้ถิงโจไปให้พ้นในวันนี้โอกาสมาถึงแล้วเจียงเจียวเจอนกกระจอกบ้านนอกอย่างเจ้ากำลังยึดครองพญาหงส์ที่ยังไม่ตื่นรู้อยู่นะกู้ถิงโจท่านเห็นปิ่นปักผมนั่นไหมสวยหรือไม่สวยเท่าเจ้าหรอกนั่นเรียกว่าปิ่นทองหากท่านรักข้าจริงก็อย่ามาโมสับปลาอยู่ที่นี่เลยคนอย่างท่านเกิดมาก็สมควรเข้าเมืองหลวงไปสอบเป็นจอหงวนคว้าตำแหน่งหูหญิงตราตั้งใหญ่โตมาให้ข้าสับปลาจะจับจนได้พญาหงส์ทองคำมาเชียวหรือลูกพี่ท่านต้องกลับเมืองหลวงไปเป็นผู้สำเร็จราชการของท่านขอเพียงท่านรีบกลับไปข้าถึงจะมีโอกาสหนีเอาชีวิตรอดได้นะที่แท้สิ่งที่เจ้าต้องการก็คือของเหล่านี้เป็นข้าที่เห็นแก่ตัวไปเองคิดว่าแค่มีเจ้าอยู่ด้วยก็เพียงพอแล้วยานี้แรงมากเป็นยาที่พวกเศรษฐีใช้เพื่อตัดรากถอนโคนไม่ให้เหลือซากนี่คือไม่อยากได้สายเลือดของท่านเลยสินะที่แท้คำว่ายังไม่ถึงเวลาของกู้ถิงโจก็คือเขารู้สึกว่าข้าไม่คู่ควรก็ถูกของเขาใครเล่าจะอยากให้รอยด่างเพราะตอนตกยากมาทิ้งสายเลือดเอาไว้ดีเลยกำลังกลุ้มใจอยู่พอดีว่าจะหาข้ออ้างไล่เขาไปทันทีไม่ได้นี่คืออะไรกู้ถิงโจไม่ต้องมาเล่นละครแล้วกลิ่นของยาสตรีทนไม่ไหวท่านยังดมไม่ออกอีกหรือท่านรังเกียจที่ข้าเป็นหญิงชาวบ้านกลัวว่าถ้าท้องแล้วจะขัดขวางการปีนป่ายไปหากิ่งไม้สูงของท่านใช่หรือไม่ได้เมื่อท่านมีความทะเยอทะยานถึงเพียงนี้ก็ใส่หัวเข้าเมืองหลวงไปสอบจอมหวนของท่านเสียข้าเจียวไม่มีอนาคตแต่ข้าก็ไม่เสียดายผู้ชายที่ใจคดเคี้ยวยิ่งกว่ารากบัวอย่างท่านหรอกขอโทษวินาทีนั้นความอดกลั้นและความบ้าคลั่งที่พรั่งพรูอยู่ในแววตาของเขาทำให้คนที่เคยฆ่าปลาอย่างข้ายังอดไม่ได้ที่จะตัวสั่นสะท้านเจียวข้ากินยาพระเจ้าใส่หัวไปให้ไกลพร้อมกับดอกกระหล่ำของท่านเลยหากท่านสอบจอมหวนไม่ได้ซื้อพญาหงส์ทองคำตัวนั้นมาให้ข้าไม่ได้ชาตินี้ก็ไม่ต้องกลับมาให้ข้าเห็นหน้าอีกเพื่อตัดความหวังของเขาให้ขาดสะบั้นและเพื่อให้ตัวเองหนีไปได้อย่างไร้ห่วงข้าจึงทำได้เพียงเล่นบทคนเลวให้ถึงที่สุดตกลงข้าไปจิงเจียวเจ้าจงจำคำพูดในวันนี้ของเจ้าไว้ให้ดีเราข้ากลับมาทุกสิ่งที่เจ้าต้องการเจ้าจะได้รับทั้งหมดวันที่กู้ถิงโจจากไปเพราะกลัวว่าเขาจะดูออกว่าข้ามีความผิดติดตัวข้าจึงร้องให้ฟูมฟายอย่างหนักท่านไปคราวนี้หนทางยาวไกลต้องรักษาสุขภาพให้ดีนะหากท่านสอบติดต้องรีบกลับมาหาข้านะข้าจะทำให้คนทั้งหมู่บ้านรู้ว่าข้าจิงเจียวมองคนไม่ผิดสามีของข้าคือบุรุษที่มีพรสวรรค์ที่สุดในใต้ล่าเจียวข้าไม่อยากไปเลย
วินาทีนั้นข้าแอบรู้สึกเศร้าใจตามไปด้วยไม่ได้สิจริงเจียวเจียวตื่นได้แล้วเขาคือพญาเหยี่ยวที่ถูกกำหนดมาให้ทะยานขึ้นสู่หมู่เมฆส่วนเจ้าเป็นแค่นกกระจอกตัวน้อยที่กลัวถูกธนูยิงตอนนี้ข้าไม่อยากไปเป็นเพราะยังไม่เคยเห็นความเจริญของเมืองหลวงเพราะจนเขาได้ลิ้มรสอำนาจข้าก็คือรอยด่างเพราะเดียวในประวัติของเขาพูดจาเหลวไหลพรสวรรค์อย่างท่านไม่ควรมาสับปลาอยู่กับข้าที่นี่ไปตลอดชีวิตหรอกกู้ถิงโจวท่านไปสอบจองหวนไม่ได้ทำเพื่อข้าแต่ทำเพื่อตัวท่านเองท่านต้องทำให้คนทั้งใต้ล่าได้เห็นว่าแท้จริงแล้วท่านคือใครรอข้า1 ปีอย่างมากก็1 ปีเจียวเจียวรอข้ากลับมานะรีบออกเรือเถอะถ้ายังไม่ออกเรืออีกข้าคงบีบน้ำตาไม่ออกแล้วจริงๆในที่สุดเรือก็ออกจากฝั่งความโศกเศร้าบนใบหน้าของข้าก็หดหายไปในพริบตามองอะไรไม่เคยเห็นนักแสดงมืออาชีพเลิกงานหรือไงพอกลับถึงบ้านข้าก็เริ่มเคลียร์ของข้าเอาเสื้อผ้าของกู้ถิงโจวไปที่คนขายเนื้อหน้าหมู่บ้านจนหมดส่วนพวกบทกวีที่อ่านไม่ออกข้าก็เผาทิ้งหมดเถอะช่างเสียของจริงๆแต่แบบนี้เรียกว่าทำลายหลักฐานในเมื่อจะหนีก็ต้องหนีให้หมดจดกู้ถิงโจวอนาคตอันสูงส่งของท่านข้าไม่ขอเฉียดใกล้แต่ชีวิตน้อยๆของข้านี้ท่านก็อย่าหวังว่าจะเอาไปเส้นสังเวยได้ค่าหอบสมบัติทั้งหมดอ้อมไปทางไกลเพื่อไปยังเมืองเจียงหนานที่เจริญรุ่งเรืองและเต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายที่สุดซ่อนตัวในที่พลุกพล่านเหตุผลข้อนี้ข้าเข้าใจดี1 ปีต่อมาเมืองอู่ถงเจียงหนานเท่าแก่เดือนนี้เก็บค่าชาได้น้อยลงไป3 ตำลึงเจ้ามาแถมขนมให้น้อยลง2 กระปุกก็มีแล้วข้าเปลี่ยนชื่อแซ่เป็นสวีเมี่ยวเมี่ยวและเปิดโรงน้ำชาชื่อปู้กุยชูสถานที่ที่ไม่มีวันกลับได้ยินมาหรือยังเมืองหลวงมีผู้สำเร็จราชการคนใหม่นามว่าใต้เท้ากู้เป็นคนเหี้ยมโหดนะท่านผู้นี้เป็นคนบ้าดีๆนี่เองกลับเมืองหลวงไม่ถึงครึ่งปีก็กวาดล้างขุนนางกันชินพรรคพวกของอัครเสพดีหลินจนหมดสิ้นโอ้แล้วคุณหนูหลินล่ะยิ่งน่าสมเพชเดิมทีคุณหนูหลินผู้นั้นยังคิดจะแต่งงานอย่างสมเกียรติผลคือใต้เท้ากู้โยนคำสารภาพของนักฆ่ากองโตออกมายืนยันว่าตระกูลหลินเคยส่งคนไปลอบสังหารภรรยาของเขาภรรยาเขาหมายถึงข้าที่แท้ตระกูลหลินส่งมือสังหารมาจริงๆด้วยแต่ข้ากลับกลายเป็นข้ออ้างในการยึดทรัพย์ของเขาไปเสียหนี้ไม่เพียงเท่านั้นได้ยินมาว่าใต้เท้ากู้ตามหาคนมาตลอดปีกว่านี้เขากลับไปยังหมู่บ้านชาวประมงอันห่างไกลแห่งนั้นผลปรากฏว่าในบ้านสะอาดสะอ้านไม่เหลือแม้แต่เส้นผมคนในหมู่บ้านบอกว่าพอสามีนางไปหญิงผู้นั้นก็หนีตามชู้ไปเลยชู้ที่ไหนกันใครเป็นคนปล่อยข่าวลือข้าทำไปก็เพื่อพึ่งพาตัวเองและสร้างเนื้อสร้างตัวต่างหากเล่าสวีเมี่ยวเมี่ยวเจียวเจียว1 ปีมานี้ฝีมือการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแท้ของเจ้าเก่งขึ้นนี่โรงน้ำชานี้ตกแต่งได้ไม่เลวเลยนายท่านล้อเล่นแล้วข้าเป็นเพียงหญิงไม้หาเงินด้วยความยากลำบากไม่กล้ารับคำชมจากท่านหรอกเจ้าค่ะหญิงไม้หรือเจียวเจียวตอนอยู่ที่ท่าเรือเจ้าร้องให้อ้อนวอนให้ข้าไปบอกว่าทำเพื่อพรสวรรค์ของข้าเพื่อให้ข้าได้ลืมตาอ้าปากข้าเชื่อข้าทุ่มเทสุดชีวิตเพื่อปีนป่ายขึ้นสู่ที่สูงก็เพื่อจะได้รีบกลับมารับเจ้าแต่ตอนที่ข้ากลับไปเจ้ามอบความประหลาดใจอันใดให้ข้าเล่าเจ้าเผาหนังสือของข้าเอาเสื้อผ้าของข้าไปแจกจ่ายทำไมกลัวข้าจะตามกลิ่นมาเจอหรือและไปขัดจังหวะชีวิตคู่แสนสุขของเจ้ากับชู้รักหรืออย่างไรชู้รักอะไรกันนั่นมันข่าวลือทั้งนั้นข้าทำไปก็เพื่ออยากให้ท่านตัดใจให้เด็ดขาดจะได้ตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัวต่างหากกู้ถิงโจวตอนนี้ท่านมีอำนาจล้นฟ้าในราชสำนักผู้หญิงแบบไหนที่ท่านหาไม่ได้ทำไมท่านถึงต้องมามัวยึดติดกับรอยด่างพร้อยอย่างข้าด้วยเล่ารอยด่างพร้อยหรือไม่เคยมีรอยด่างพร้อยเจ้าคือคนเดียวบนโลกใบนี้ที่ข้าต้องการในเมื่อหูหยินชอบหนีเช่นนั้นต่อไปข้าคงต้องเปลี่ยนวิธีตามใจเจ้าเสียแล้วทองหรือเงินเจียวเจียวชอบอันไหนเลือกมาสักอันเอาไว้ล่ามติดกับหัวเตียงข้าจะอยู่เป็นเพื่อนเจ้าค่อยๆใช้ชีวิตที่เหลือนี้ไปด้วยกันข้าไม่น่าช่วยเขาแต่แรกเลยเขาคืออาชญากรที่มีประกาศจากระดับสูงสุดชัดๆหมายจากหัวใจของข้าคนเดียวนะสิจากตรงนี้ไปจนถึงหน้าผาลำภูเขาใช้เวลาเดิน3 ลี้ลอดช่องหมาลอดหลังบ้านมีโอกาสหนีรอด5 ส่วนแต่ยักย้ายปักหลันหลายคนที่ยืนอยู่หน้าประตูเห็นได้ชัดว่าไม่ได้มาดื่มชาแน่ๆเจียวเจียวทำไมไม่พูดล่ะครึ่งปีที่กลับเมืองหลวงข้าคิดถึงแต่เรื่องจะมารับเจ้ากลับไปตลอดเวลาแต่พอทหารคนสนิทที่ข้าส่งไปถึงหมู่บ้านชาวประมงสิ่งที่นำกลับมามีเพียงป้ายวิญญาณ1 ป้ายบอกว่าเจ้าตายในกองเพลิงจากอุบัติเหตุตระกูลหลินถึงกับเตรียมเท่ากระดูกให้ข้าอย่างใส่ใจแถมยังย้ายหลุมศพของเจ้าไปไว้ที่ชานเมืองหลวงอีกคนทั้งใต้ล่าต่างคิดว่าเจ้าตายไปแล้วข้าเองก็แทบจะสลบไปจนกระทั่งข้าไปทำลายซากปรักหักพังนั้นด้วยตัวเองคุยหาในกองขี้เท่าอยู่3 วัน 3 คืนเต็มๆจินเจียวเจียวเจ้าแสดงละครเก่งจริงๆแต่เจ้าลืมไปว่าเจ้าเป็นคนที่ยอมตายแต่ไม่ยอมเสียเงินมือสังหารที่ตระกูลหลินส่งไปบอกว่าเจ้าตายในตอนหลับแต่ข้าค้นหาในกองขี้เท่าจนทั่วแล้วก็ไม่เจอเงิน100 ตำลึงก้นหีบที่เจ้าหวงแหนยิ่งกว่าชีวิตแม้แต่ขาหมูรมควันในห้องใต้ดินก็หายไปเจียวเจียวหรือว่าเจ้ารู้ตัวว่าจะต้องตายเลยเผาของเส้นไหว้ให้ตัวเองล่วงหน้าอย่างนั้นหรือก็ด้วยใต้เท้าตอนนั้นข้าแค่คิดว่าท่านคงส่งคนมาฆ่าข้า
ข้าก็ต้องหอบสมบัติทั้งหมดนี้เอาชีวิตรอดสิเจ้ากะกลับไปกับข้าผ้าไหมแพรพันเครื่องประทินโฉมที่เจ้าต้องการตอนนี้ข้ามีให้หมดแล้วความมั่งคั่งลาภยศที่เจ้าอยากได้ข้าก็หามาให้ได้แล้วถ้าข้าไม่กลับล่ะงั้นข้าก็จะซื้อเมืองอู่ถงนี้ซะให้คนทั้งเมืองฝังร่วมกับเจ้าเสียดายเหรียญทองแดงของเจ้าที่สุดไม่ใช่หรือข้าจะให้พวกเขากลืนเงินลงไปทีละคนเจ้าว่าดีไหมแหมท่านก็พูดไปข้าก็กำลังจะเก็บกระเป๋าตามท่านไปอยู่นี่ไงเจ้าคะผลไม้แห้งที่เหลือบนเคาน์เตอร์นี่ขอพกไปด้วยได้ไหมเจ้ากะมันแพงอยู่นะชาตินี้เจ้าอย่าหวังว่าจะอยู่ห่างจากข้าเกิน3 ชื่ออีข้าถูกผู้ถิงโจพาตัวกลับมาอย่างลับๆสู่เมืองหลวงถูกขังไว้ในคฤหาสน์ส่วนตัวของเขาที่ชานเมืองวันที่3กู้ถิงโจมาเยี่ยมข้าเขายกถ้วยชาขึ้นแขนเสื้อร่นลงมาเล็กน้อยใต้เท้ากู้มือของท่านไปแบกอิฐที่ไซต์ก่อสร้างไหนมาหรืออาเฉิงแผลเป็นบนข้อมือของใต้เท้าบ้านเจ้ามันเป็นมาอย่างไรกันแน่ครึ่งปีก่อนตอนใต้เท้ากลับไปหมู่บ้านชาวประมงเขาตายก็ไม่เชื่อว่าท่านถูกไฟคลอกตายเขาคุยเขียนในกองที่เท่าร้อนระอุนั้นอยู่3 วัน 3 คืนเล็บหลุดลอกหมดเลือดซึมจนรองเท้าชุ่มดินเขาบอกว่าหากหาศพท่านไม่พบเขาก็จะไม่ไปคืนนั้นเขาใช้มือเปล่าหรือคานบ้านที่ถูกไฟไม่จนขาดข้อมือถูกเศษกระเบื้องบาดจนเลือดเห็นกระดูกแต่เขาไม่แม้แต่จะกระพริบตายังคงขุดคุยต่อไปมือของใต้เท้าเดิมที่มีไว้สำหรับจารึกประวัติศาสตร์แต่เขากลับฝืนด้วยในซากปรักหักพังเหมือนคนบ้าหรือกระท่อมฟาง3 หลังนั้นที่ละนิ้วด้วยมือตัวเองจนทั่วจนกระทั่งแน่ใจว่าของมีค่าหายไปหมดแล้วเขากลับหัวเราะลั่นออกมาแล้วบอกว่า55 นางยังไม่ตายผู้หญิงไร้หัวใจคนนี้หอบเงินหนีไปแล้วข้าเป็นคนไม่ค่อยใส่ใจอะไรมาแต่ไหนแต่ไรแต่วินาทีนั้นข้ากลับรู้สึกว่าตัวเองเลวทรามจริงๆเจียงเจียวกำลังทบทวนเส้นทางหลบหนีของเจ้าอีกแล้วหรือผู้ถิงโจตกลงว่าท่านได้ความทรงจำกลับคืนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนที่ถูกเจ้าเก็บมาได้ริมหาดข้าจำอะไรไม่ได้เลยข้ารู้แค่ว่าเจ้าช่วยชีวิตข้าไว้เจ้าต้องการให้ข้าใช้ร่างกายตอบแทนข้าบอกว่าตกลงนั่นไม่ใช่การทำส่งแต่นั่นเป็นสิ่งเดียวที่ข้ามั่นใจในเวลานั้นแล้วหลังจากนั้นล่ะหลังจากนั้นความทรงจำก็ค่อยๆกลับมาทีละนิดที่บอกเจ้าว่าอย่าเพิ่งรีบมีลูกก็เป็นเพราะตอนนั้นสถานการณ์ของข้ายังไม่มั่นคงหากปล่อยให้เจ้าตั้งท้องลูกของข้าไม่เพียงแต่จะเป็นจุดอ่อนของเจ้าแต่ยังเป็นจุดอ่อนของข้าด้วยจนกระทั่งระหว่างทางกลับเมืองหลวงข้าฝันไปตื่นหนึ่งฝันว่าตัวเองยืนอยู่บนท้องพระโรง2 มือเปื้อนเลือดพอตื่นขึ้นมาข้าก็เริ่มนึกชื่อนึกใบหน้าบางคนออกรอจนเข้าเมืองหลวงพอเห็นประตูเมืองหลวงบานนั้นข้าก็นึกทุกอย่างออกหมดข้าอยากรอให้ทุกอย่างจบลงรอให้ข้าจัดการตระกูลหลินจนสะอาดแล้วค่อยกลับไปหาเจ้าแต่เจ้าสิกลับหนีไปเสียอย่างนั้นเจียงเจียวเจ้าช่วยเชื่อใจข้าให้มากกว่านี้หน่อยได้หรือไม่หลังจากรู้ความจริงแล้วข้าทราบซึ้งไหมพูดตามตรงก็มีนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่คือวิกฤตการเอาชีวิตรอดต่างหากคนอย่างกู้ถิงโจมีวิธีรักใครสักคนที่ดันทุรังเกินไปเขาสามารถขุดดินลึก3 ชื่อเพื่อคนตายได้ก็ย่อมสามารถสร้างโรงทองคำเพื่อคนเป็นได้เช่นกันในเมื่อหนีไม่พ้นข้าก็ต้องเปลี่ยนที่นี่ให้กลายเป็นถิ่นของข้าใต้เท้ากู้เรามาคุยกันหน่อยท่านขังข้าไว้ในคฤหาสน์นี้นอกจากเปลืองข้าวสุกแล้วก็ไม่มีประโยชน์อันใดเลยข้าเล็งทำเลร้านค้าที่เจริญที่สุดในเมืองหลวงไว้แล้วก็ว่าจะขายชานมตระกูลเจียงข้าเขียนสัญญาไว้หมดแล้วกำไรเราแบ่งกันคนละครึ่งดีหรือไม่เจียงเจียวจนป่านนี้เจ้ายังคิดแต่จะหาเงินหนีอยู่อีกที่ไหนกันเล่าตระกูลหลินก็ล่มจมไปแล้วภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดของข้าถูกกำจัดไปแล้วตอนนี้ข้ารู้สึกว่าอากาศในเมืองหลวงล้วนอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมหวานของทองคำขอเพียงมีใต้เท้ากู้เป็นผู้หนุนหลังข้าธุรกิจนี้ต้องเติบโตยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอนหากท่านไม่ยอมให้ข้าเปิดร้านข้าก็จะสวดมนต์แช่งท่านอยู่บ้านทุกวันถ้าเลือกเอาเองเถอะข้ามองออกว่าเขากำลังชั่งน้ำหนักความจริงใจของข้านิสัยหน้าเงินแบบนี้กลับทำให้เขารู้สึกถึงการควบคุมได้อย่างประหลาดเพราะอย่างไรเสียขอเพียงเขายังกำอำนาจเบ็ดเสร็จไว้ในมือข้าก็ไม่มีวันหนีรอดเงื้อมมือเขาไปได้แบ่งรายได้6-4ก็แล้วกันท่านได้6 ส่วนแต่ข้ามีข้อแม้ข้อหนึ่งว่ามาทุกยามเซิน15 นาฬิกาถึง17 นาฬิกาข้าจะไปรับเจ้ากลับบ้านที่ร้านเจ้าห้ามพูดคุยกับคุณชายหนุ่มๆพวกนั้นแม้แต่ครึ่งคำกำไร4 ส่วนข้าเสียดายแทบแย่แต่ที่ดินทำเลทองในเมืองหลวงมีคนพลุกพล่านขอเพียงข้ามีเงินมีอำนาจมีธุรกิจใครจะเป็นผู้ล่าก็ยังไม่แน่หรอกทว่าในขณะที่ร้านชานมของข้ากำลังกิจการรุ่งเรืองอยู่นั้นแขกที่ไม่ได้รับเชิญก็ปรากฏตัวขึ้นเจียงเจียวเจ้ามีสิทธิ์อะไรถึงยังมีชีวิตอยู่กู้ถิงโจทำลายล้างตระกูลข้าก็เพื่อเจ้าเขาไม่ได้รักเจ้าเลยเขาก็แค่หลอกใช้เจ้าเพื่อแก้แค้นข้าเท่านั้นคุณหนูหลินขอแก้ไขให้ถูกต้องนะข้อแรกกู้ถิงโจจะรักข้าหรือไม่นั้นเป็นเรื่องของเขาข้อ2ไฟกองนั้นเจ้าเป็นคนจุดมือสังหารเจ้าเป็นคนส่งมาพฤติกรรมพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วยังมาโยนความผิดให้พ้นตัวแบบนี้มันไร้ค่าเอามากๆเลยนะรสชาติไม่เลวชมเกินไปแล้วอย่างไรเสียข้าก็เคยเป็นคนฆ่าปลามาก่อนปลาไม่ต้องให้เจ้าฆ่าหรอกคื
คืนนี้ข้าอยากฟังเท่าแก่เจียงเล่าให้ข้าฟังด้วยตัวเองหน่อยว่าลายมือแบ่ง6/4ของเจ้านะแอบซ่อนเงินส่วนตัวไว้ลับหลังข้าบ้างหรือไม่หลังจากนั้นชีวิตในเมืองหลวงของข้าก็ราบรื่นและเจริญรุ่งเรืองแต่ข้าเป็นคนที่ชอบเตรียมการรับมือไว้ล่วงหน้าเสมอกู้ถิงโจวสร้างศัตรูไว้มากมายในราชสำนักในฐานะที่ข้าเป็นยอดดวงใจของเขาไม่ช้าก็เร็วจะต้องถูกคุณต้องเล่นงานดังนั้นร้านนี้ไม่ได้เปิดเพื่อหาเงินเพียงอย่างเดียวแต่เพื่อสร้างเส้นสายด้วยบนชั้น2ของร้านชานมข้าจัดตั้งห้อง VIP สุดหรูสำหรับเหล่าผู้หญิงข้าทำให้หลี่หมัวโมคนโปรดของไทเฮาน้องสาวแท้ๆของพระสมเด็จเฟยหรือแม้แต่ภรรยาน้อยของผู้บัญชาการกองทหารรักษาพระองค์กลายมาเป็นสมาชิกระดับ VIP ของข้าทั้งหมดหลี่หมัวโมเบื่ออาหารข้าก็ตั้งใจชงชานมเปลือกส้มสูตรพิเศษให้นางภรรยาน้อยของผู้บัญชาการอยากผิวขาวข้าก็แถมชานมไข่มุกสูตรพิเศษผสมผงไข่มุกให้นางดื่มฟรีครึ่งปีแม้กระทั่งข่าวซุบซิบวงในวังหลวงก็จะลอยเข้าหูข้าอย่างเงียบๆพร้อมกับถังชานมกู้ถิงโจวเป็นผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จในที่แจ้งข้าก็คือหัวหน้าหน่วยข่าวกรองในที่ลับชายแดนเกิดความไม่สงบกู้ถิงโจวเพื่อระดมเสบียงกองทัพจึงตัดงบประมาณเงินอุดหนุนของพวกตาข้าวสารเลวในราชสำนักจนหมดเกลี้ยงไทเฮานั่งไม่ติดแล้วพระนางรู้สึกว่ากู้ถิงโจวเปลี่ยนไปต้นเหตุก็มาจากหญิงชาวบ้านที่ทำให้ผู้คนหลงไหลอย่างข้านี่แหละเจียงเจียวเจ้าช่างเก่งกาจนักอาศัยน้ำหวานเพียงไม่กี่แก้วก็ซื้อใจหลี่หมัวโมคนสนิทของข้าไปจนหมดสิ้นกู้ชิงยอมล้มเลิกการแต่งงานกับตระกูลหลินก็เพื่อเจ้าแถมยังจัดการจนตระกูลหลินถูกประหารล้างโคตรเจ้าคิดว่าเจ้าจะยังมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแค่ไหนไทเฮาเพคะหากสุราจอกนี้พระราชทานลงมาหม่อมฉันก็ย่อมต้องดื่มแต่หากหม่อมฉันดื่มเข้าไปราชวงศ์ต้าฉีแห่งนี้คงจะเกิดเรื่องใหญ่ถึง3เรื่องเพคะเจ้ากล้าข่มขู่ข้าหรือหม่อมฉันไม่กล้าเพคะหม่อมฉันเพียงแต่กำลังคำนวณบัญชีเท่านั้นกำไร3 ส่วนของราชตระกูลเจียงในแต่ละปีได้ผ่านมือใต้เท้ากู้นำไปใช้ซื้อเสื้อกันหนาวให้ทหารชายแดนทางเหนือโดยตรงแล้วเพคะหากหม่อมฉันตายเงินก้อนนี้ก็จะถูกตัดขาดเหล่าทหารต้องทนหนาวหากเกิดการก่อกบฏขึ้นมาใต้เท้ากู้จะสะกดเพลิงนี้ไว้ได้หรือไม่หม่อมฉันก็ไม่กล้ารับประกันเพคะและอีกอย่างไทเฮาเพพระองค์ทรงคิดว่าการเก็บหม่อมฉันไว้เป็นจุดอ่อนของกู้ชิงแต่พระองค์เคยคิดหรือไม่ว่าหากข้าหม่อมฉันเสียก็เท่ากับสูญเสียให้ตายไปเดียวที่จะควบคุมกู้ชิงได้พระองค์น่าจะเคยได้ยินเรื่องที่เขาไปคุยเขี่ยซากปรักหักพังที่หมู่บ้านชาวประมงถึง3 วัน 3 คืนมาบ้างที่เขาทำตัวเป็นผู้เป็นคนอยู่ในเมืองหลวงได้ก็เป็นเพราะหม่อมฉันยังมีชีวิตอยู่เขาอยากให้หม่อมฉันได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขหากหม่อมฉันตายไปประกายไฟแห่งความเป็นมนุษย์สายสุดท้ายในใจเขาก็จะดับสูญถึงเวลานั้นคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าพระองค์ก็จะไม่ใช่ผู้สำเร็จราชการแห่งต้าฉีอีกต่อไปแต่จะเป็นมารร้ายที่พร้อมจะพลิกแผ่นดินเมืองหลวงได้ทุกเมื่อไทเฮาเพคะพระองค์ทรงเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับคนบ้าแล้วจริงๆหรือเพคะสตรีอย่างเจ้าช่างมีจิตใจที่ชาญฉลาดและทะลุปลุกโปร่งยิ่งนักมีหน้าเล่ากู้ชิงถึงได้หลงไหลเจ้านักหนาไทเฮาพะยะค่ะชีวิตของกระหม่อมอยู่ในมือเจียงเจียวเพียงผู้เดียวนางอยู่ใต้ฉีรุ่งเรืองหากนางตายกระหม่อมก็ไม่รู้ว่ากำแพงเมืองหลวงนี้จะตั้งตระหง่านไปได้อีกนานแค่ไหนพะยะค่ะกู้ชิงเจ้าช่างหาภรรยาได้ดีจริงๆเมื่อครู่นี้นางได้คิดบัญชีแทนเจ้าจนกระจ่างแจ้งแล้วช่างเถิดตำหนักจุ๋ยหนิงของข้ามันกับแคบรองรับเทพเจ้าอย่างพวกเจ้า2 คนไม่ไหวหรอกใส่หัวไปซะเจียงเจียวเจ้าขวัญกล้าเทียมฟ้าจริงๆเจ้ากล้าดีอย่างไรถึงไปเจรจาธุรกิจกับไทเฮาไร้สาระไม่คุยธุรกิจแล้วจะให้คุยเรื่องความรักหรือไงน่าเสียดายอุตส่าห์เตรียมคำพูดไว้แล้วเชียวว่าจะแบ่งหุ้นร้านเจียงให้ไทเฮา2 ส่วนคำพูดพวกนี้ข้าเตรียมไว้หมดแล้วเสียดายที่พระนางไม่เปิดโอกาสให้ข้าได้พูดนั่นมันกำไรตั้ง2 ส่วนเลยนะข้าเสียดายแทบแย่เจียววันหลังเรื่องพันนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าเถอะไม่ได้สิกู้ถิงโจท่านก็เป็นผู้สำเร็จราชการของท่านไปส่วนข้าก็จะเป็นราชินีชานมของข้าเรา2 คนคนหนึ่งคือจุดสูงสุดของอำนาจอีกคนคือบ่อเกิดของความมั่งคั่งขอเพียงข้าแข็งแกร่งพอพายุคลื่นลมในเมืองหลวงก็ย่อมพัดมาไม่ถึงตัวข้าความรู้สึกที่ได้ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่แบบนี้มันสะใจกว่าการเป็นแค่ลูกแมวน้อยในเรือนหลังของท่านตั้งเยอะ1 ปีต่อมาร้านชานมตระกูลเจียงได้กลายเป็นผู้เสียภาษีรายใหญ่ของต้าฉีขยายสาขาไปไกลถึงนอกด่านกู้ถิงโจไปทูลขอราชองค์การจากฮ่องเต้แต่งตั้งข้าเป็นนายกสมาคมการค้าแห่งต้าฉีนับแต่นี้ไปข้าก็ถือว่าเป็นขุนนางมีสังกัดแล้วเหมือนกันกู้ถิงโจใส่ขิงเยอะๆใส่ต้นหอมน้อยๆหน่อยคราวนี้อย่าทำถุงน้ำดีปลาแตกอีกล่ะคราวที่แล้วผมจนข้ากินไม่ได้ไปหลายวัน3 เดือนแล้วนะตั้งแต่ถูกจับตัวกลับมาจากเจียงหนานเวียนไปวนมาในท้องก็ดันท้องเจ้าก้อนแป้งน้อยขึ้นมาเสียได้แม่ทูลหัวปลานี่เพิ่งฆ่าใหม่ๆกลิ่นข้าวมันแรงเจ้าอยู่ห่างๆหน่อยสิเดี๋ยวก็เหม็นเอาหรอกไม่เอาข้าจะดูท่านทำปลาพอมองท่านฆ่าปลาแล้วข้าก็รู้สึกสมจริงดีจังรู้สึกเหมือนว่าเรา2 คนยังอยู่ในช่วงเวลาที่หมู่บ้านชาวประมงเท่าแก่เจียงงั้นเรามาตกลงเรื่องหนึ่งกันดีไหมเราจนเจ้าหนูนี่คลอดออกมาหุ้นของเราควรจะแบ่งกันใหม่ไหมส่วนของเขาน่ะหากเอาจากส่วนของเจ้านะฝันไปเถอะนี่ข้าอุ้มท้องมาด้วยความลำบากนะต้องหักจากกำไร4 ส่วนของท่าน16 ส่วนของข้าห้ามแต่ต้องแม้แต่แดงเดียวได้ตามใจเจ้าทุกอย่างเลยหนีเอาชีวิตรอดมาตั้งนานดูเหมือนครั้งนี้จะวิ่งมาถึงเส้นชัยจริงๆเสียที